อยากรู้ว่าวิลเลียมมีอะไรดีเดี๋ยวไปติดตามกันขั้นตอนแรกเลยนะครับวิลเลียมก็จะหั่นหมู3ชั้นให้เป็นก้อนๆเทคนิคเลยนะครับสำหรับวิลเลียมที่อยากแนะนำเพื่อนๆอยากให้เลือกที่เขามีความมันวาวนะครับในตัวของเขาเองเรียบร้อยครับไปดูวิธีการปรุงกันมาโอเควิลเลียมก็จะเอากระเทียมนะครับใส่ไปเลยแล้วเราตำกระเทียมกันใส่รากผักชีไปต่อไปพริกไทยดำวิลเลียมใช้เป็นพริกไทยดำเผ็ดร้อนเขาบอกพริกไทยขาวก็ได้นะครับเพื่อนๆได้หมดถ้าสดชื่นตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วล่ะเอา3 เกลือลงไปผัดให้เกิดความหอมจริงๆแล้วการทำเมนูอาหารที่อร่อยสำคัญคือวัตถุดิบที่ดีสดใหม่สะอาดโอเคเดี๋ยววิลเลียมจะเอาหมู3 ชั้นลงไปผัดแล้วนะครับไม่ต้องตกใจทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเพราะเป็นสูตรของวิลเลียมเอาน้ำตาลนะครับน้ำตาลตะโนดน้ำตาลปี๊บนะครับเอาลงไปผัดด้วยให้น้ำตาลเนี่ยมันไปเคลือบละลายไปเคลือบตัวผิวของหมูนะครับโอเคต่อไปวิลเลียมจะใส่เป็นซอสปรุงรสใส่อบเชยกับโป่ยกั๊กลงไปผัดเลยต่อไปวิลเลียมก็จะเติมน้ำนี้วิลเลียมใช้เป็นน้ำกรองต้มไว้สักประมาณ30 นาทีก่อนในไฟกลางเตรียมไข่ที่เราต้มไว้นะครับมาใส่ซีอิ๊วดำคลุกคลิกโอเควิลเลียมก็จะตักเอาฟองมันออกนะครับไข่ต้มสุกที่หมักด้วยซีอิ๊วดำใส่ลงไปตุ๋นพร้อมกับหมูที่เราได้ต้มมาแล้ววิลเลียมก็เลยเอาเต้าหู้ก้อนแข็งมาทอดเพิ่มก็เราทอดจนเต้าหู้ทอดเนี่ยของเราจะเป็นสีเหลืองทองน่ารับประทานผิวกรอบเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟโอเคแล้วเราจะเอาไปพักไว้ให้มันเย็นตัวแล้วก็เอาไปใส่ในต้มพะโล้เพื่อให้มีเท็กเจอร์ในการกินที่เพิ่มขึ้นนอกจากกินไข่และหมูกลิ่นหอมเชียสีสันก็โอเคนะน่ารับประทานเชียวเดี๋ยวเรามาลองรับประทานกันดูว่าสูตรของวิลเลียมอร่อยแค่ไหนมาเลยนี่ครับไข่พะโล้นี่เต้าหู้ทอดหั่นเป็น3 เหลี่ยมชิ้นใหญ่นี่หมู3 ชั้นน่ารับประทานเลยทีเดียวเห็นไหมครับเพื่อนๆจะลองชิมให้ดูเนื้อนุ่มมากบอกเลยลองไปทำตามกันดูนะครับตัวนี้เป็นเต้าหู้ทอดเต้าหู้ก้อนแข็งทอดนะครับหั่นเป็น3 เหลี่ยมมีความเหนียวหนึบ
ของเต้าหู้แล้วก็เต้าหู้เนี่ยมันได้ซึมซับน้ำพะโล้ไปเวลากัดไปเนี่ยอร่อยมากเลยทีเดียวก็สำหรับเมนูไข่พะโล้นี้ในสไตล์วิลเลียมอร่อยได้ไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมติดตามตอนต่อไปว่าวิลเลียมมีอะไรดีวันนี้วิลเลียมขอตัวก่อนสวัสดีครับ